พี่เป็นเจ้าของรถปะครับอยากทราบตอนเกิดเหตุมันเป็นไงมันเกิดอะไรขึ้นนะครับพี่อ๋อฝนมันตกปล่อยๆแล้วลมมันก็พัดแรงครับแล้วเราก็เดินออกไปข้างนอกมันก็ล้มลงต้นตาลเนี่ยเหรอครับครับแล้วตอนนั้นพี่มาจอดทำอะไรกินข้าวเหรอครับเขาว่ามันมีพายุแรงมากเลยพี่แป๊บเดียวไหมฮะใช่แล้วตอนนั้นคือพี่ไม่ได้อยู่รถไม่ได้อยู่เดินไปข้างนอกแล้วตกใจไหมพี่ตอนมาเจอรถฮะตกใจแล้วเบื้องต้นนี่คือรถพี่ทำอาชีพอะไรครับรถคันนี้วิ่งอยู่สนามบินวิ่งรับจ้างอยู่ใช่ไหมครับครับพี่ผ่อนหมดแล้วใช่ไหมพี่ยังให้หมดด้วยแต่ก็ทำประกันไว้ใช่ไหมฮะใช่ครับ5-6 เดือนครับ